สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเชนอีกแล้วนะคะในช่องชาเองวันนี้เนี่ยเชนจะมาสอนทุกคนทำผมด้วยตัวเองนะคะโดยไม่ต้องใช้เครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะทรงผมที่ว่าก็คือทรงผมลอนเมอร์เมดนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าลอนมาม่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นแล้วขั้นตอนจะยากง่ายแค่ไหนค่ะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะโดยอุปกรณ์นะคะที่ใช้ก็จะมีนี่เลยหวีนะคะสำหรับแสกกลางเนาะแล้วก็ยาง2 เส้นเท่านั้นเองนะคะนี่แค่ยาง2 เส้นนี้นะคะเราก็สามารถทำลอนเมอร์เมดได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องแสกผมเข้าไปตรงกลางก่อนเนาะแสกเข้าไปนะคะแล้วเราก็หวีผมนะคะต้องแน่ใจว่าผมมันไม่พันไม่ยุ่งกันเนาะเราก็หวีไปนะคะเราก็แค่รวบผมมันขึ้นมานะคะแล้วเราก็รวบผมมันขึ้นมาประมาณนี้เอาให้แบบสูงๆเลยนะก็คือการถักเปียก็คือเป็นถักเปีย3ทั่วไปนะคะแต่จุดสำคัญก็คือเราต้องดึงให้ตึงนิดนึงเนาะแบบมันต้องแน่นผมสักนิดนึงนะคะแล้วก็ก้าวขึ้นไปให้สุดนะคะเราก็ตรงขั้วนี่สำคัญมากนะคะดึงให้ตึงนะคะแล้วก็ต่อเลยค่ะต่อเนื่องนะคะคือแบบเวลาถักปุ๊บก็ต้องดึงนะคะถักดึงแบบแน่นหนานะทุกคนคือถักไปจนให้สุดปลายเลยนะแบบใครผมยาวขนาดของเชมก็ใช้เวลานิดนึงทุกคนเพราะว่าผมยาวมากเราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ 2 hours later แล้วยางก็แนะนำว่าให้เป็นแบบยางแบบเส้นเล็กแบบนี้เนาะมันจะได้แบบรัดอย่างแบบกระชับเนาะเพราะว่าถ้าบางคนใช้ยางแบบแนวแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยรัดผมได้ตึงเท่าไหร่เนาะนี่มาเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้1 ข้างนะคะจากนั้นก็มาทำอีกข้างหนึ่งเลยแบบเดียวกันเป๊ะนะคะแต่ต้องหวีผมให้มันไม่ยุ่งเหยิงอะไรก่อนเนาะดึงขึ้นไปให้สูงเหมือนเดิมเนาะนี่ทำแบบเดียวกันเป๊ะนะคะตรงข้อข้างบนนะสำคัญมากเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบเปียแบบรัดแข็งตึงแบบนี้ทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวทิ้งไว้1 คืนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ The next day โอเคเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะโหยตื่นเต้นอะโอเคไปเลยนะครับนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเชมจะก้มหัวนิดนึงแล้วให้มันฟุ้งๆนี่ค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากจะให้ลอนเมอร์เมดที่เราทำด้วยตัวเองในอยู่ทรงก็อาจจะฉีดสเปรย์อะไรเพิ่มเติมไปก็ได้นะคะก็แล้วแต่ตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะเอาละ
ละค่ะทุกคนเชมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนเนี่ยติดตามดูคลิปจนจบนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เชมด้วยนะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เชมด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ